สิ่งที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วคิดไว้ดีๆนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็มาจะตอบคำถามคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ผมทำคลิปอวยความเก่งของตัวน้องทารอสเนี่ยไปเมื่อวานนี้สำหรับในคอมเมนต์นั้นน่ะเขาก็บอกนะพี่ให้ดูเฉยๆใช่ไหมนะครับไม่ได้เปรียบเทียบความเก่งอะไรแบบเนี้ยให้เห็นภาพใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่เปรียบเทียบแบบนั้นน่ะมันจะไม่เห็นภาพไอ้ตรงเนี้ยการเปรียบเทียบอ่ะมันเห็นภาพจริงๆถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างมีตัวหรือไม่มีตัวทารอสเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เห็นประสิทธิภาพเนี่ยได้มากกว่า แต่คุณผู้ชมต้องดูด้วยนะครับในองค์ประกอบหลายๆอย่างที่คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมศึกษามาจริงๆคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าเนี่ยเขาแนะนำกันว่าตัวทารอสเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ที่ดาวไหนนะครับมันถึงจะเห็นประสิทธิภาพสูงสุดอย่างในคลิปนั้นผมเองเนี่ยก็ได้พูดไปแบบชัดเจนเลยในช่วงต้นคลิปนะว่าผมเนี่ยจะมาให้ดูนะครับว่าทีมของเราอะเวลามันมีทารอสแล้วอะ มันเล่นแล้วมันดีแค่ไหน มันรู้สึกสมบูรณ์แค่ไหน ผมไม่ได้บอกว่าจะมาเปรียบเทียบแบบชัดเจนระหว่างตัวการมีทารอตเนี่ยกับไม่มีทารอตมันจะเป็นยังไง มันจะแตกต่างกันขนาดไหนนั่นเองเนาะดังนั้นในตรงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเปรียบเทียบ และผมเองก็พูดไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมว่าตัวทารอตของผมเนี่ยมันมีดาวอยู่ที่6ดาวแดง การเปรียบเทียบนั้นนะครับ คุณผู้ชมก็ได้ความคิดเห็นกันมาเยอะแล้วว่าตัวทารอสเนี่ยถ้าเราจะให้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆเราจะต้องทำน้องนะครับอยู่ให้ขึ้นลุ้งเพราะว่าถ้ามันลุ้งเมื่อไหร่เนี่ยมันสามารถที่จะกระจายในส่วนของการลดคูลดาวน์เนี่ยได้ดีในตัวของพวก DPS อะไรแบบนี้ดังนั้นในเมื่อวานตอนเล่นไปเนี่ยก็บอกอยู่ว่าการกระจายการลดคูลดาวน์ของตัวทารอสเนี่ยมันกระจายให้กับทั้งทีมแบบสุ่มเอามันทำให้ทีมเนี่ย ได้สกิลอันติกันบ่อยขึ้นผมก็พูดในคลิปตลอดนะอันเนี้ยผมก็อยากจะมาบอกแบบให้คุณผู้ชมเห็นภาพเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจทำไมไม่ทำคลิปเปรียบเทียบก็มันจะเปรียบเทียบได้ยังไงในเมื่อเราจะต้องเปรียบเทียบจริงๆอยู่ที่ช่วง1ดาวลุ้งและการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมว่ามันจะแฟร์ไหมถ้าเราเอาระหว่างตัว1ดาวไปเปรียบเทียบกับตัว5ดาวมันไม่แฟร์นะครับมันต้องเปรียบเทียบระหว่างตัว5ดาวเนี่ย ก็คือแบบเปรียบเทียบปุ๊บมันติดตัวหนึ่งก็ต้อง5ดาวไปเลยมันถึงจะแฟร์นะครับทีเนี้ยใครทำดาเมจได้เยอะก็ดูที่ตรงนี้แล้วเพราะว่ามันสมดุลเท่ากันหมดนั่นเองแต่มันก็จะมีบางตัวที่เก่งจนล้นฟ้าจริงๆอันนั้นมันก็แบบว่าเปรียบเทียบตั้งแต่1ดาวไปถึง5ดาวแบบเนี้ยมันเปรียบได้แต่ถามว่ามันแฟร์ไหมมันก็ไม่แฟร์อยู่ดีอะเข้าใจเปล่าคือแบบไม่แฟร์ยังไงพี่คือแบบไอ้1ดาวมันทำดาเมจได้มากกว่านะไอ้ตัว5ดาวยังทำดาเมจได้น้อยกว่า ก็จริงๆมันต้องแฟร์คือคำว่า5ดาวต้อง5ดาวเท่ากันที่เหลือใครจะทำดาเมจได้เยอะได้น้อยขนาดไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่การทำแล้วแต่ที่แน่ๆมันแฟร์แน่นอนนั่นเองเนาะดังนั้นคุณผู้ชมก็ดูด้วยว่าการที่เราจะทำการเปรียบเทียบได้อะมันมีกำหนดดาวที่ถึงจริงๆหรือยังนะครับผมก็พูดไว้ชัดเจนว่าตัวทารอสของผมเนี่ยมันอยู่แค่6ดาวแดงมันยังไม่ลุ้งนะครับผมอะ รู้ดิเล่นเกมมาเยอะนะครับแล้วก็ในก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยผมเองก็เล่นเกมมาค่อนข้างเยอะการเปรียบเทียบเนี่ยมันมีตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่ยังใช้ได้ณปัจจุบันอยู่แต่ผมก็คิดในก่อนหน้านั้นไปค่อนข้างนานเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเราลองเปรียบเทียบระหว่างเล่นมีกับไม่มีแบบไปเล่นมอนเตอร์ธรรมดาถอดออกกับไม่ถอดออกให้คุณผู้ชมดูดีไหมแต่ผมก็คิดนะว่ามันยังดาวไม่ลุงนี่หว่า ไปเปรียบเทียบแบบนั้นมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนี่หว่าก็เลยแบบไม่ทำนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยก็เลยเป็นการอวยเล่นๆนะครับเป็นการแบบให้เห็นประสิทธิภาพว่ามันลดคูลดาวน์ได้ค่อนข้างเร็วจริงไหมนั่นเองเนาะดังนั้นเล่นเกมนะครับคิดไปแบบสนุกดูไปแบบสนุกบางคลิปไม่ต้องเอาข้อมูลที่ลึกซึ้งขนาดนั้นที่ผมติดใจเลยก็คือแบบเวลามีคนมาแนะนำหรือว่ามีคนมาคอยสอนแบบนู้นแบบนี้อะ จะต้องเป็นคอมเมนต์แรกของช่องทุกทีเลยอะทำไมไม่เป็นผู้เล่นเก่าที่แนะนำบ้างแบบเนี้ยอันเนี้ยผมเจอมาเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นอ่ะผมก็จะบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าการที่เราจะเปรียบเทียบอะมันต้องขึ้นอยู่กับคนที่ทำคลิปนะครับว่า
เขาจะทำเปรียบเทียบไหมหรือเขาจะมารีวิวให้ดูความเห็นต่างแค่เผินๆนะครับดังนั้นคุณผู้ชมต้องดูเพียงแค่นี้เลยเพราะว่าคนที่พิมพ์เนี่ยเขาพิมพ์ได้แต่คนที่ทำนั้นคือเรานะครับเข้าใจไหมแล้วเราก็มีหลักเหตุผลว่ามันยังเดาไม่ลงแล้วมันจะทำให้ดูได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะก็เลยอยากจะมาใช้คลิปเนี้ยเพื่อตอบเหตุผลหลายๆอย่างว่ามันควรทำได้ไหมหรือมันควรทำไม่ได้หรือมันยังทำไม่ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมทุกวันนี้นะครับผมทำคลิปเนี่ยเพราะว่าความชอบแล้วก็ความสนุกแล้วก็ยังแบบทำให้คุณผู้ชมดูนะเพราะว่าในเรื่องการได้รับเงินในการทำคลิปอะผมอะไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยผมทำคลิปผลิตออกมาวันหนึ่งอะผมได้$1อย่างเงี้ย$1.5แบบเนี้ย มันเป็นเงินไหมมันเป็นเงินแต่มันก็ไม่ได้เยอะเข้าใจเปล่าคือแบบผมไปทำร้านใหม่ๆแล้วเอาแบบผู้เล่นยอดเติมไปกับร้านรับเติมแบบเนี้ยมันได้เยอะกว่ากันเยอะนะอันนี้ผมพูดแบบจากใจเลยจริงๆแต่คุณผู้ชมยังดูคลิปกันค่อนข้างเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะผมชอบเกมนี้ด้วยนะครับเกมเปิดใหม่เยอะทางซานก็มีอะไรก็มีเมื่อก่อนผมก็เล่นแต่ผมชอบเกมนี้ผมไม่ได้ไปเกมใหม่ๆใช่ปะมันอยู่ที่ความชอบผมล้วนๆเลยดังนั้นอะ สิ่งที่ผมทำให้คุณผู้ชมทุกวันนี้มันทำเพื่อตัวผมเองด้วยที่เล่นยังคงสนุกอยู่และก็ทำให้คุณผู้ชมที่ยังอยู่เนี่ยได้ดูแนวทางไปพร้อมๆกันนะแต่แนวทางของผมทุกๆอย่างเนี่ยคุณผู้ชมควรจะพิจารณาด้วยตัวคุณผู้ชมเองด้วยไม่ใช่ผมบอกว่าดีแล้วคุณผู้ชมจะบอกว่าดีตามไม่ใช่แบบนั้นคุณผู้ชมต้องคิดว่าเฮ้ยพี่เขาบอกว่าดีนะแต่ว่าของเรามันจะดีไหมคุณผู้ชมก็ต้องคิดไปพร้อมๆผมด้วยนะอย่าแบบเชื่อ100%นะคุณผู้ชม ดังนั้นอ่ะก็จะพูดแบบนี้นี่แหละในคำว่าเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำมามันเป็นแบบนี้มันต้องมีหลักเหตุผลนะครับมันไม่ได้ทำอะไรกันได้ง่ายๆนะคุณผู้ชมมันเดาไม่ลุงมันเห็นผลยากคุณผู้ชมมันทำให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมศึกษาจริงคุณผู้ชมก็ต้องรู้แล้วว่าตัวทารอสเนี่ยแต่ละคนอ่ะที่เขาทำลุงเขาก็จะแนะนำให้ทำลุงว่ามันถึงจะเห็นผลแบบขั้นสุด ในการใช้สกิลของมันเนี่ยมันก็จะต้องแบบลุ้งไปเลยเพราะว่าเนี่ยถ้าลุ้งปุ๊บเปิดต้นเกมมาเนี่ยมีการไล่คำสั่งชาร์จทันทีซึ่งคำสั่งชาร์จเนี่ยมันก็จะทำให้ในส่วนของตัวที่มีเร่งสกิลสูงสุดของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายเนี่ยได้ลดคูลดาวน์ไปตัวที่มีเร่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพวกตัวสายเวทดาเมจหลักอยู่แล้วหรือจะเป็นสายโจมตีไกลที่มันเป็นดาเมจหลักอยู่แล้วดังนั้นในตรงเนี้ยเนี่ย มันก็เลยอาจจะต้องทำให้รุ้งเพราะเปิดเกมมาปุ๊บเนี่ยมีการเร่งใส่เลยนะครับทำให้คูลดาวน์ลดลงอันติได้ก่อนเขาแบบเห็นผลคือแบบเนี่ยเห็นไหมดังนั้นคุณผู้ชมต้องเข้าใจและศึกษาให้ลึกๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมทำไปทำมาแล้วคุณผู้ชมก็จะมีแบบนี้มามันก็จะแบบอ้าวพี่ทำไมพี่ไม่เปรียบเทียบแบบนั้นมันเปรียบเทียบได้ที่ไหนล่ะมันยังกระจายอยู่เลยนะครับในคลิปผมก็พูดอยู่นะว่าสุ่มฮีโร่ฝ่ายเราทุกคนเนี่ยทำการลด คูลดาวน์ถ้าไม่ตายลงมันสุ่มอะมันยังไม่ได้เปิดมาปุ๊บแล้วก็ซ้ำคำสั่งชาร์จเนี่ยใส่กับตัวดาเมจเลยนะครับแบบเป็นตัวที่เร่งสูงสุดของเราเลยเนี่ยซึ่งมันเป็นตัวดาเมจอยู่แล้วมันยังทำแบบนั้นไม่ได้ไงแล้วมันจะเปรียบเทียบให้เต็มที่อะมันก็ไม่เท่าเทียมอยู่ดีใช่ไหมดังนั้นนะครับคลิปนี้เนี่ยก็ขอมาพูดปรับนิดนึงเนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะมองมันเป็นแบบนั้นมันทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องมองเหตุผลหลายๆอย่างว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้ คือแบบคุณก็น่าจะรู้ดิว่าเล่นมาตั้งนานแล้วแบบโอ้ตัวทารอสมันควรทำดาวเท่าไหร่ดีมันถึงจะเล่นได้ดีประสิทธิภาพแบบสูงๆเนี่ยมูเคยพูดไว้ตลอดนะว่าถ้าอยากให้มันเห็นประสิทธิภาพของ DPS แบบขั้นสูงเนี่ยมันจะต้องอยู่ในช่วง1ดาวลุงนะครับแล้วการที่เราจะเปรียบเทียบได้เนี่ยมันก็ถึงจะเห็นผลแบบชัดเจนแต่การเปรียบเทียบแบบนั้นมันก็ไม่ต้องแบบเทียบขนาดนั้นก็ได้มั้งคือแบบเรารีวิวมาตั้งเยอะแล้วอะดังนั้นอะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ